จากนั้นเราก็จะไปโรโมต่อสวัสดีครับแล้วก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถจี๊ปนะครับเพื่อนดินเนี่ยสัตว์หมามันเริ่มเย็นไปว่ะเส้นทางลูกผู้ชายเฮ้ยมันถูกไม่มาจากไหนวะเหี้ยเคยซื้อจาก